มาแล้วนะครับหลังจากการรอคอยอันยาวนานนี่คือคลิปที่2ของเราทั้ง2คนครับเรื่องอยู่กับประเทศมองโกเลียประเทศที่มีความโดดเด่นในหลายๆอย่างซึ่ง EP ที่แล้วเราได้เน้นเรื่องของประวัติความเป็นมาของชาติมองโกเลียส่วน EP นี้เราจะมาพาทุกคนไปรู้จักศาสนาหลักของมองโกเลียนั่นก็คือพุทธนิกายวัชรยานและสถานที่สำคัญทางธรณีวิทยาอย่าง Flaming Cliffs ที่ทำให้เราได้รู้ว่าไดโนเสาร์ออกลูกเป็นไข่นั่นเองแล้วก็ฝากเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าการเดินทางหลังจากนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่ทรหดแล้วก็ใช้เวลามากๆเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอารยปาลาแล้วนะครับนั่นคือทางเข้านะครับแต่นั่นคือสิ่งที่เราจะไปกันปัจจุบันก็คือโอเคครับเดี๋ยวเราถามชื่อวัดกับพี่ไกด์มาซ้ำชื่ออะไรครับปาลาอารยปาลาเข้ามาด้านในแล้วนะฮะตอนนี้เรามี2ทางเลือกให้เลือกระหว่างไปทางที่ผ่านสะพานกับไปทางช็อตคัทที่ไปถึงเทมเพลเลยคุณจะเลือกทางไหนครับทางนี้ครับวัดหรืออารามที่มีชื่อว่าอารยปาลาตั้งอยู่ในประเทศมองโกเลียอยู่ในหุบเขาเทลต์เป็นที่รู้จักได้เพราะความงดงามตามธรรมชาติและบรรยากาศที่สงบเงียบอารามแห่งนี้นะครับจะมีความสำคัญทางพุทธศาสนาและเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมและการวิปัสสนาอีกด้วย The Mantra of อารยปาลานะครับตะกี้เขาพูดมาบอกว่านี่คือบทสวดที่เวลาพุทธนิกายวัชรยานเขาใช้สวดเนี่ยเขาจะสวดคำว่าโอมณีปัตเมหุมครับโอมณีปัตเมหุมแปลว่าอะไรโอมก็คือโอมนี่มาจากฮินดูมณีก็มณีอัญมณีมีค่าปัทมะก็คือแบบบัวหุมคือโหมิเหมือนเราสวดอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ถึงสุขซึ่งรวมๆกันแล้วแปลว่าขอให้ดอกบัวบานในใจฉันตัวบันไดยังไม่เหนื่อยแต่ว่ากว่าจะถึงบันไดเหนื่อยก็คือมีทั้งหมด108ขั้นเป็นเลขประจำของศาสนาพุทธแล้วกันถ้าทุกคนเห็นเวลาแบบรูปประคำอะไรพวกนี้ก็จะมี108รูป108คำถามปัญหาคาใจไม่ใช่วัดนี้จริงๆไม่ใช่วัดเก่านะครับก็เป็นวัดที่เกิดหลังพวกเราอีกใช่ก็ปี1998นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าศาสนาพุทธนิกายวัชรยานนะครับก็มีอิทธิพลหลังช่วงประมาณศตวรรษที่16ก็จะเป็นยุคที่เหมือนศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองมากวัชรยานก็จะนับถือพระโพธิสัตว์ถึงแล้วคุ้มค่าเหนื่อยปะคุ้มค่าเหนื่อยให้ดูวิวข้างหลังนี่ครับจะพามาดูมันตรานะครับมันตราคืออะไรมันตราคืออุปกรณ์ทำในพุทธศาสนาวัชรยานการหมุนกงล้อนี้เปรียบเสมือนการสวดมนต์หมุน1รอบก็เหมือนการสวดมนต์1จบนะครับนี่คือสมัยก่อนเวลาเขาย้ายถิ่นฐานเขาจะเหมือนหิ้วพระพุทธรูปไปด้วยไม่ได้เขาก็เลยใช้การแบบเหมือนปักผ้าเอาแล้วก็เวลาจะย้ายปุ๊บก็จะม้วนแล้วก็ไปสักการะในที่ใหม่แล้วก็ในวัดตอนนี้คือเย็นมากทุกคนคือด้วยความที่เหมือนพอก่อนที่เขาจะสร้างวัดเนี่ยเขาจะหาโลเคชั่นที่เหมือนธรรมชาติแล้วก็มีความร่มเย็นมีความสงบก่อนที่จะเลือกว่าที่ตรงนี้ในการสร้างวัดซึ่งเซอร์ไพรส์มากอันนี้คือหน้าร้อนตัวข้างในเย็นมากก็นึกว่าเปิดแอร์แต่ไม่ใช่และก่อนที่เราจะไปรู้ถึงนิกายวัชรยานเรามาทำความรู้จักความเชื่อของนิกายมหายานกันก่อนครับนิพพานของเขาไม่ใช่คำว่านิพพานหรือคอนเซปต์ของความไม่กลับมาตัดวัฏฏะสงสารไม่ใช่แต่เขาจะสร้างนิพพานให้เป็นเมืองเขามองว่าการที่คนมองเห็นเข้าใจได้ว่าจุดมุ่งหมายของเราคือที่ไหนที่มองเห็นได้มันจะไปถึงได้ง่ายกว่าไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เป็นศีล5ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งนั้นเพียงแต่ตีความศีล5ให้อยู่ในรูปที่อยู่กับชีวิตมนุษย์ได้อย่างเช่นว่าอย่าห้ามฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยพุทธในอินเดียมันออกข้างบนซึ่งอย่าลืมว่าภูมิประเทศของเส้นนี้มันคือความอยู่รอดเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น survive ทุกสิ่งเขาปฏิเสธการฆ่าสัตว์ไม่ได้ถ้าคุณฆ่าแล้วคุณต้องใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นถ้าคุณฆ่าวัว1ตัวก่อนฆ่ามีนมให้คุณหนังวัวเอาไปทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกระดูกเอามาทำอาหารเหมือนเดิมเมื่อกระดูกมันป่นหมดแล้วไม่เหลือสารอาหารใดๆก็ไปสู่ดินเพราะฉะนั้นกินให้ครบอยู่ให้อุ่นนั่นคือพระมหายานซึ่งตอนนี้เรายังไม่มาถึงวัชรยานเลยนะใจเย็นๆ To be continueตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่มันชุศรีโมนาสทรีครับเป็นวิทยาลัยสงฆ์
ที่ใหญ่ที่สุดของมองโกเลียพี่ไก่เล่ามาก็คือมีพระสงฆ์มาอยู่ประมาณพันรูปซึ่งถือว่าสำหรับประเทศที่ประชากรเบาบางขนาดนี้การรวบรวมพระสงฆ์ได้1,000 รูปคือสุดยอดนะพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นเศษซากใช่มันชูศรีโมนาสทรีอารามมันชูศรีหรือมันชูศรีโมนาสทรีตั้งอยู่ที่ภูเขาบ็อกคานใกล้กับเมืองอุลันบาตอร์ประเทศมองโกเลียก่อตั้งขึ้นในปี 1733 เคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญของพุทธศาสนานิกายวัชรยานปัจจุบันเหลือเพียงบางส่วนที่เป็นซากปรักหักพังเพราะถูกทำลายในช่วงการกวาดล้างทางศาสนาของคอมมิวนิสต์ในทศวรรษที่ 1930 ตอนที่โซเวียตเข้ามามีอำนาจเนี่ยก็ตอนนั้นสมัยมีนายพลทั้งหมดที่เป็นฝ่ายมองโกเลียเนี่ย7 คนที่ทำหน้าที่ปกครองอยู่นะครับก็โดนคำสั่งจากโจเซฟ สตาลินให้กวาดล้างพุทธศาสนาทีนี้มี6 คนที่ไม่เห็นด้วยแต่มี1 คนที่อยากได้อำนาจแล้วกันแต่ว่าพอรู้สึกว่าอำนาจหอมหวานก็เลยต้องเกิดการกวาดล้างเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เลยใช่นายพลชอยบาซานก็ทำการเริ่มฆ่าพระสงฆ์เอาไปยิงเป้าอะไรเงี้ยซึ่งเหตุผลที่เขาต้องกำจัดศาสนาพุทธเพราะว่าเขาคิดว่าพระสงฆ์เป็นสปายให้กับฝั่งญี่ปุ่นเพราะว่าทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันเป็นแบบนี้สภาพอุทยานแห่งชาติแต่ซากแล้วทีนี้แถบมองโกเลียนะครับทิเบตพูฏานอะไรเงี้ยมันจะเป็นศาสนาพุทธแต่ว่าเขาเรียกนิกายวัชรยานก็หลักๆที่เรารู้จักก็มีเถรวาทใช่มีมหายานวัชรยานเถรวาทก็คือหลักธรรมที่เหมือนเราใช้ในชีวิตประจำวันส่วนมหายานก็จะเป็นแบบทำยังไงเพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นไปได้ด้วยกันเป็นหมู่คณะใหญ่และชื่อมหายานพาคนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมีเป้าหมายสุดท้ายเดียวกันแหละก็คือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏใช่การแบบไม่กลับมาเกิดใหม่วัชรยานเนี่ยก็ถ้าตามความหมายก่อนวัชระก็แปลว่าสายฟ้าหรืออีกความหมายหนึ่งก็ความหมายคือดวงแก้วยานก็คือจิตวิญญาณถ้าแปลก็คือหมายความว่าการที่เราเอ็นไลท์มีความลึกซึ้งไปถึงจิตวิญญาณมันชูศรีโมนาสทรีนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับทางมหายานแล้วก็วัชรยานครับมันชูศรีเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่เกี่ยวกับเรื่องปัญญาตอนที่สมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังจะตรัสรู้พระอานนท์ก็ถามว่าถ้าท่านเสด็จปรินิพพานไปแล้วใครจะมาเป็นศาสดาต่อพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าก็พระธรรมไงพระธรรมจะทำหน้าที่แทนเราใช่ซึ่งพระธรรมเนี่ยก็คือความหมายถึงปัญญาทีนี้เนี่ยทางฝั่งมหายานก็เลยอยากเอาความแอบสแตรกนี้เนี่ยให้ดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็เลยเกิดเป็นพระโพธิสัตว์มันชูศรีขึ้นมาถึงแล้วนะทุกคนด้านหลังพวกเรานะครับอาคารอันนี้ก็สร้างขึ้นใหม่แต่ว่าขึ้นมาสูงอยู่หลังจากที่เราได้ดูเรื่องของอารามมันชูศรีหรือมันชูศรีโมนาสทรีแล้วก็รู้สึกหดหู่มากๆเลยนะครับแต่นั่นก็คือวิธีการในสมัยก่อนตอนนี้เราก็ถึงเวลาเดินทางกันต่อแล้วสถานที่ต่อไปเราจะเดินทางไปที่สนามบินเจงกิสข่าน International Airport อีกครั้งใช้คำว่ากลับมาอีกครั้งกลับมาอีกครับเพิ่งมาเมื่อวาน เราจะข้ามไปเมืองชื่อดารันซัตกัดครับจะได้ไปทะเลทรายโกบีต่อซึ่งเป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากซาฮาราสนามบินเกอร์วันไซคานนะครับรับกระเป๋าข้างนอกตรงนี้ส่งคนไปรับกระเป๋าก่อนต้องมาตัวบอร์ดดิ้งว่าตรงกับกระเป๋าหรือเปล่านี่เรียบร้อยตอนนี้เราอยู่ในรถ 4-wheel drive นะครับเพราะว่าจะต้องสู้ชีวิตบนรถคันนี้อีก3 วันดีกว่าที่คิดตอนแรกนึกว่าจีบเลยตอนแรกนึกว่าเป็นจีบที่เราไปฮาวายกันเดี๋ยวขึ้นภาพปุ้งชิโรกี้แข็งๆเลยใช่ขอแนะนำสรุปบอก PDPA ไม่ให้เปิดหน้าจริงไม่ให้เปิดหน้าใส่หน้ากากอยู่ตอนลงคลิปลบเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งเขาจะมีแชมพูให้ใช่ไหมแชมพูคุมนวดตอนนี้เรา2 คนกำลังจะเข้าไปนอนที่เกิร์ซึ่งห่างไกลจากเมืองเป็นแคมป์แล้วกันเป็นแคมป์ห่างไกลจากเมือง1 ชั่วโมงแล้วก็พอไปปุ๊บก็จะขาดการติดต่อไปเลยอันนี้ก็คือเป็น last supply stock เราต้องแบบเท็กซ์บอกทุกคนแล้วว่าจะไม่ได้คุยกันสั่งเสียไม่รู้ว่าอีก2 วันนี้จะมีสัญญาณไหมใช่เราก็เลยต้องมาซื้ออุปกรณ์ยังชีพที่ซูเปอร์ก่อน
เราจะต้องซื้ออะไรไปเพื่อป้องกันตัวให้เราไม่อดตายบ้าง แต่เรามากับทัวร์นะเราไม่คน นี่ผลประกอบการนะฮะ ซื้อแบบมาม่าเกาหลีมาด้วย ใช่ เซฟทั้งหมดนี้ประมาณ 60,000คืออะไรนะตูเลยนะ ทูริกว่ะ ทูกิกก็คือประมาณ600 บาทไทย เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ออฟโรดแล้ว มันเริ่มแล้วครับท่านี้เนาะ อันนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มนะ แต่สว่างจ้าเลยทุกคน แดดเปรี้ยงอยู่เลย ในที่สุดครับ เราก็ถึงแคมป์ของพวกเราแล้ว เฮ้ยมีไปต้อนรับ ควาย ด้วยเหรอ ไปต้อนรับด้วย Thank you so much thank you เฮ้ย เป็นไงบ้างฮะ มีห้องน้ำอยู่ข้างใน นี่ครับทุกคนลักษณะก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้ ตรงกลางที่เห็นจากข้างนอกมันก็จะแชร์ห้องน้ำกับอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้แต่มีห้องน้ำในตัวนี่สุดยอดเนาะ ก็จะแบ่งครึ่งนะ รีวิวเตียงครับ อยู่เตียงไอ้นิ่มเราจะไปกินข้าวเย็นกัน อันนี้คือออนด้วยมองโกเลียนเขาบอกมันคล้ายๆที่เบตันมาสติฟครับอันนี้เป็นมองโกเลียนดูขนดิเหมือนมังกร ดินเนอร์ของเราครับวันนี้เป็นเนื้อแพะ ดีมากที่เปลี่ยนจากไก่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย แล้วก็มีอะไร เป็นเหมือนมันถั่วทอดตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ3 ทุ่มที่นี่ครับเพิ่งซันเซ็ต กำลังสักที สักทีแล้วกันสว่างมาทั้งวัน โอ้แต่มีโปรแกรมดูดาวนะครับคืนนี้ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในเรื่องนี้เลย ระวังขี้เตะขี้ ระวังขี้แปะพระเจ้าพวกนี้นะครับ โอ้แสงดีว่ะหล่อก่อนนอนคืนนี้นะครับทุกคนพวกเราออกมาส่องดาวกัน ใช่ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมเห็นดาวเยอะมากขนาดนี้มากที่สุดแล้วตั้งแต่เกิดมาสุดยอดมาก ยอดจริงๆวันนี้แบบทางช่างเผือกอยู่บนหัวเราแล้วครับ เดี๋ยวจะแปะรูปที่ได้จากไอโฟนนะโดน โอ้สุดยอด อยากให้ทุกคน เหมือนรายการผีเช้าวันที่3ครับ เช้าที่3ครับผม 6:40เราออก7 โมงกินข้าว6 โมงครึ่งเอาไหนให้เลือก ใส่ไหนก็ได้ครับรอทุกอัน แฟชั่นมันมี ถึงแล้วที่แรกของเรา ถึงมันนั่นโรงแรม ยังไม่หมด ประของมา เป็นชั่วโมง จะกินต แล้ อ วน ไหน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Flaming Cliff ครับผมแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ Flaming Cliffs Flaming Cliff หรือว่าบายันแซกนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาเลยทีเดียวนะครับตั้งอยู่ในบริเวณทะเลทรายโกบีนี่แหละครับจุดเด่นของ Flaming Cliffs ก็คือเป็นหินสีแดงโดยเฉพาะตอนที่ถูกแสงแดดในเวลาพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกทำให้บริเวณนี้เนี่ยจะดูเหมือนมีไฟลุกเลยครับ แล้วก็พี่ไกด์ของเราหรือว่าดร.ต้นคูณเนี่ยก็ได้ให้เกร็ดความรู้เรื่องภูมิศาสตร์กันสักนิดนึงครับก่อนที่เราจะได้เดินเข้าไปดู Flaming Cliff ของจริงๆกันครับ ที่ไหนก็ตามอาจจะเป็นหินนะครับเป็นดินหรือเป็นทราย แต่ถ้ามีฝนตกเฉลี่ยน้อยกว่า250มิลลิเมตรต่อปีจะเป็นเขตภูมิอากาศแบบทะเลทรายนะครับทะเลทรายไม่จำเป็นต้องร้อนนะครับแต่เราดันมาหน้าร้อนเองนะครับเพราะว่าจริงทะเลทรายคือพื้นที่แล้งในช่วงฤดูหนาวนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหิมะซึ่งอาจจะลบได้ถึง-30 หรือ-40 องศานะครับวิวแบบของจริงคือโหดมากทุกคนเหมือนแกรนด์แคนยอนแบบย่อม แกแคนยอนผสมแบบเหมือนแอฟริกาครับ ๆใช่ถ่ายมันแอฟริกาอยู่แอนดรูว์แชปแมนคนที่เป็นนักโบราณคดีเขามาถึงแล้วก็เห็นแบบตัวภูเขาตรงเนี้ยรู้สึกเหมือนเป็นรูปเปลวเพลิงก็เลยตั้งชื่อว่า Flaming Cliff ครับ นอกจากหินสีแดงที่มองแล้วเหมือนเปลวไฟแล้วที่นี่เนี่ยยังค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์และก็สัตว์โบราณหลายชนิดครับนี่คือการค้นพบที่สำคัญที่ล้มล้างทฤษฎีหรือว่าสมมติฐานที่คิดว่าไดโนเสาร์นะครับออกลูกเป็นตัวในภายหลังปี 1923 เนี่ยเรามีการขุดค้นพบไข่ไดโนเสาร์ครั้งแรกที่นี่นะครับที่ Flaming Cliff
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยทำให้นักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักธรณีวิทยาเนี่ยรู้เลยว่าไดโนเสาร์นะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่สามารถออกลูกเป็นไข่ครับไข่ฟอสซิลใบแรกของโลกก็ขุดเจอที่นี่ด้วยตัวมือตอนนี้ก็เสร็จสิ้นกับเฟลมิ่งคลิปตัวเราเองที่จะเฟลมิ่งใช่มอดไหมแล้วตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อถ้าเห็นจากสภาพแล้วคือพวกเราใจสู้มากๆเลยนะครับไปกันต่อครับแล้วอยู่ๆนะครับรถของพวกเราแล้วก็ขบวนเพื่อนร่วมทริปเนี่ยก็ได้หยุดจอดนะครับและที่นี่ก็คือ restroom break ครับผมสถานที่ในการที่เราเข้าห้องน้ำก็คือหนทางธรรมชาติรู้สึกไงบ้างกับการฉี่ครั้งนี้โล่งครับนี่ครับดูยิ่งใหญ่แต่ที่จริงแล้วเป็นขบวนฉี่หลังจากที่เรานั่งรถกันมา2 ชั่วโมงนะครับผมในที่สุดเราก็ถึงแล้วสำหรับอารามองจีหรือองจีโมนาสทรีอารามองงีหรือว่าองงีโมนาสทรีครับตั้งอยู่ริมแม่น้ำองงีที่นี่ในอดีตเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในอารามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศมองโกเลียถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1660 หรือว่าช่วงกลางศตวรรษที่ 17แต่ว่าถูกทำลายในช่วงการกวาดล้างของคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกันครับในช่วงปี 1930 ปัจจุบันก็เหลือเพียงซากปรักหักพังครับตอนนี้นะครับก็เราจะมาแวะวัดทิเบตกันนะครับแค่ได้ยินเสียงเล่าอ้างว่าเป็นวัดเก่าแก่จากที่ไกด์พี่ต้นคูณเนี่ยเล่าให้เราฟังนะครับว่าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยในภูมิประเทศที่เป็นบริเวณเนินหินเนินทรายแบบนี้ไม่มีใครคิดเลยนะครับว่าจะมีวัดอยู่ในบริเวณพื้นที่แบบนี้ได้และที่ตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งเป็นวัดได้เนื่องจากสมัยนั้นพื้นที่บริเวณนี้มีแม่น้ำสายเล็กๆที่ชื่อว่าแม่น้ำองจีไหลผ่านกลางทะเลทรายโกบีซึ่งทำให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะในการใช้ชีวิตนะครับนอกจากวัดแห่งนี้แล้วบริเวณนี้ยังมีวัดอีกเป็นจำนวนมากซึ่งทั้งสองฝั่งของแม่น้ำองจีจะมีวัดรวมกันทั้งหมด28วัดจึงกลายเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่มากที่หนึ่งและไกด์พี่ต้นคุณก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าวัดแห่งนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่คล้ายๆกับวัดมันชูศรีที่พวกเราได้ไปกันมาเมื่อวานนั่นเองคือการกวาดล้างและการฆ่าพระสงฆ์เป็นจำนวนมากแต่สถานที่แห่งนี้ก็มีพระสงฆ์ที่ถูกทรมานหรือฆ่าจนเสียชีวิตมากกว่า200รูปเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะรู้เรื่องความเชื่อของนิกายวัชรยานจากไกด์พี่ต้นคูณกันเลยครับวัชรยานกับมหายานเป็นคนละนิกายกันตัดกันที่ไหนนิกายมหายานนั้นเนี่ยเผยแผ่ในวัดนิกายวัชรยานเผยแผ่ในบ้านนิกายมหายานในช่วงเวลาต่อมาที่ศักราชสักประมาณ600-700เริ่มเผยแผ่กันอยู่แต่ในวัดพระสงฆ์เริ่มหมกตัวอยู่กับพระคัมภีร์และปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านน้อยลงก็เลยเริ่มมีภิกษุบางรูปต้องกระจายตัวออกไปหาชาวบ้านบ้างทีนี้พอออกไปหาชาวบ้านปุ๊บชาวบ้านหนังสือก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นนิกายวัชรยานจึงเป็นมหายานที่ simplify ให้เข้ากับชาวบ้านมากขึ้นและด้วยความที่พอลงไปหาชาวบ้านปุ๊บจึงทำให้พระพุทธศาสนานิกายวัชรยานมีการผสมผสานความเชื่อแบบพื้นบ้านความเชื่อเรื่องผีเข้ามาอยู่ในวัชรยานเยอะ1จะมีมนต์คาถาเยอะมาก2คือจะมีรูปเคารพที่เราไม่คุ้นเคยเยอะมากภาพปรากฏของเทวดาจึงมักปรากฏอยู่ในรูปร่างที่ต้องน่ากลัวนะเพื่อกำราบความไม่ดีต่างๆในระหว่างที่เราเดินทางเราเห็นกองหินที่มีผ้าหรือว่าริบบิ้นหลากหลายสีมาผูกเอาไว้นะครับที่มองโกเลียเนี่ยเขาจะเรียกกองหินนี้ว่ากองหินโอโบซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาและวัฒนธรรมของชาวมองโกเลียโอโบทำจากกองหินและมีการประดับด้วยริบบิ้นหลากสีซึ่งมักจะถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาชาแมนและพุทธศาสนาของชาวมองโกเลียผู้ผ่านทางจะหยุดและวางหินเพิ่มเติมเพื่อขอพรแสดงความเคารพแต่อีกความหมายทั่วไปแบบชาวบ้านนะครับก็จะคิดว่าเป็นกองหินที่ใช้บ่งบอกเขตแดนนะครับหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเรากำลังจะข้ามเขตแดนไปเขตแดนใหม่เท่านั้นเองนะครับจริงๆก็ฟีลลิ่งคล้ายๆหลักกิโลบ้านเราเนี่ยแหละครับตอนนี้เรา2คนมาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าของมองโกเลียอีกแล้วนะครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่เมืองอาร์ไวเคียเอาใหม่สิเพิ่งจำได้กี่เมืองอาร์ไวเคียหลับตื่นมาทั้งทางคือกระแทกทีก็ตื่นตอนแรกไกด์บอกว่ามันจะมีทั้งออนโหลดกับออฟโหลดใช่ก็คือออฟมาทั้งวันไม่เห็นมีออนโหลดออนเนี่ย10 นาทีออนโหลดเมื่อเห็นเมืองนะครับตอนนี้คือเรากำลังจ้องไอติมอยู่เพราะว่าตั้งแต่มาไม่ได้กินไอติมคอแห้งมากไอติมนะครับหยิบออกมาก็คือจับแล้วไม่ใช่รูปร่างอย่างในแพคเกจจิ้งเพราะว่าน่าจะออฟโหลดมาเหมือนกันไอติมแท่งแรกแหลกเหมือนกับร่างกายเราสภาพเหมือนแบบออฟโหลดมาใช่มันก็ออฟโหลดมา
ไม่ต้องเขียวเลย ล้วนแล้วเป็นผง สำหรับการเดินทางในวันนี้ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นแอดเวนเจอร์ที่ทรหดกันมากๆนะครับผมเราพาไปดูวัดหลายวัดที่ถูกกวาดล้างแล้วก็ทำลายไปในยุคคอมมิวนิสต์สำหรับ EP หน้าเนี่ยเราจะพาไปดูเมืองหลวงเก่านะครับก่อนที่จะมาเป็นเมืองอุลามันตอปัจจุบันเมืองนั้นก็คือเมืองคาราโครัมนั่นเองนะครับเราจะเดินทางกันต่อในทะเลทรายโกบีและเข้าไปดูนะครับ1 ใน 2 วัดที่ไม่ได้ถูกกวาดล้างทำลายและยังคงเหลือสภาพอยู่รอดถึงปัจจุบันครับพวกเรา2 คนฝากช่อง Sunny Side Up ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สำหรับ EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบปล่อยกันนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย